พ่อตะเดือนพุกขึ้นถือเป็นวันเอาบุญนี้ผ้ากันเก็บดอกไม้มาไล่ห้อยใส่พานมาล่าอ่านเรียงเรียงได้แต้มเต็มหลายสีบูชาคุณความดีพอพญาแล่เก่าโอบข้องสางคนละเมืองกลุ่มไผ่ชัยภูมิจังในตันผังบ้านคงเจริญลูกขอวันเฮ็ดเอิ้นชื่อพอมากโอปะให้เป็นละผ้าเนื้อมีเนื้อผู้คุ้นคำวีรกรรมจารึกไว้ครูแผ่นดินส้นลือสาวันดีมาฮอดแล้วได้มาไหว้ปู่เฮาคืนเข้าคนลังน้องไหลประเพณีเมืองใช้ได้สืบสานมานานลำ